สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะเมื่อสักครู่นี้เราเอาคิ้วเดิมออกนะครับใส่คิ้วใหม่เข้าไปนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Toyota Vigo นะฮะตัว Pre-Runner ที่มาจากโรงงานเป็นคิ้วเรียบนะครับ6นิ้วกระ6นิ้วเรียบนะของเดิมอันนี้มาใส่6นิ้วกระดุมนะฮะเป็น6นิ้วกระดุมดำด้านนะครับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคลิปแรกที่เราดูกันไปนะครับเราทำการเอาคิ้วออกทำความสะอาดคิ้วนะครับด้านในนะครับที่มีฝุ่นเกาะนะครับแล้วทำความสะอาดตัวรูกิ๊บทั้งหมดนะครับทำการติดตั้งคิ้วใหม่โดยการใช้กาวนะครับตัวนี้ฮะคิ้วใหม่ของเราเป็นกาว 3M นะครับติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับพร้อมกับการยึดเข้าไปในรูเดิมนะครับรูยึดมัดนะฮะเราจะเห็นว่าไซส์ของคิ้วไม่ได้ต่างจากเดิมนะฮะแต่ความสวยนะครับความดุดันนั้นแตกต่างกันจริงๆครับของเดิมจะเรียบๆนะฮะสำหรับอันนี้จะดูเป็นออฟโรดจ๋าเลยนะครับก็จะกดนะครับหมุดซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะกดหมุดให้ลึกนะฮะแล้วก็ใส่หมุดซึ่งเป็นหกเหลี่ยมนะของเราบางที่ตรงนี้จะเป็นน็อตแฉกธรรมดานะครับไม่ใช่หมุดหกเหลี่ยมแบบนี้โอเคนะครับสำหรับข้างขวาผ่านไปแล้วสวยงามครับมาดูข้างซ้ายกันบ้างครับข้างซ้ายโดนแดดนะครับมีแสงตกกระทบสวยงามเลยนะครับจะเห็นชัดมากกว่านะฮะ6ชิ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ฮะ6ชิ้นเป็น6นิ้วกระดุมนะครับมาดูต่อด้านหลังครับอันนี้เว้าหลบถังน้ำมันให้ด้วยนะครับเราจะเห็นว่างานนี้เข้ารูปเลยนะครับติดตั้งง่ายมากครับสินค้าตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงนะครับพอลอกกาวเราก็แปะเข้าไปตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ใส่น็อตเดิมนะฮะพวกนี้จะเป็นน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นน็อตเดิมทั้งหมดนะครับเข้าในตำแหน่งเดิมเลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับใช้ Toyota Vigo นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวต่ำนะครับหรือตัวสูงนะครับสนใจที่จะติดตั้งคิ้วล้อ6นิ้วกระดุมดำด้านนะครับออกมาสไตล์สวยงามแบบนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับในช่อง Facebook Fanpageแต่งรถน้าแดมเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์0812811259ครับ หรือโทรสอบถามได้อีกเบอร์หนึ่ง0819537181นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ